ตัวเดียวน่าจะอยู่ตัวนี้น่าจะถูเลยพอแล้วน่าจะไม่เก็บเยอะแต่ว่าเกี่ยวขึ้นยังแข็งจริงเลยดูคตินี่ว่าเดินแง่งเลยแรงดีกว่าปลาบึกอีก